สู่ช่องเทมปุนะคะอยู่กับเทมปุอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำสกูชี่ค่ะก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะนำกระดาษมาค่ะแล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะแล้วเราก็จะวาดรูปสิ่งที่เราจะทำเป็นสกูชี่นะคะสีเสร็จนะคะเราก็จะเคลือบสกอตเทปสีใส่ตรงที่เราวาดนะคะเมื่อเราเคลือบด้านหน้าเสร็จนะคะเราก็จะเคลือบด้านหลังด้วยค่ะเมื่อเราเคลือบสกอตเทปเสร็จทั้ง2ด้านนะคะขั้นตอนต่อมานะคะก็คือตัดออกมาค่ะเมื่อเราตัดเสร็จนะคะเราก็จะนำสกอตเทปนะคะมาติดขอบค่ะให้ทั้ง2ชิ้นนะคะติดกันค่ะเมื่อเราติดสกอตเทปจนรอบสกูชี่ของเราแล้วนะคะเราก็จะยัดนุ่นเข้าไปด้านในสกูชี่นะคะถ้าเกิดใครไม่มีนุ่นนะคะก็สามารถใช้ถุงพลาสติกได้นะคะหรือไม่ก็เป็นทิชชู่นะคะไม่ก็เศษผ้าค่ะ ค
นี่นะคะเมื่อเราทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะค่ะหนูก็จะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะค่ะหนูก็มีเกมให้ทุกคนเล่นนะคะก็คือให้ทุกคนทายนะคะว่าหนูทำสกูชี่ตัวนี้นะคะเป็นรูปร่างอะไรค่ะถ้าเกิดใครรู้นะคะก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลย